สวัสดีครับผมชื่ออนันต์แก้วทองนะครับอยู่มัธยมชั้นศึกษาปีที่5ของสมทวินนิเทศศึกษาเพิ่มคนนะครับวันนี้ผมและเพื่อนๆมาทำสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับการแข่งขันเรือยาวที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผมจะพาไปรู้จักบุคคลสำคัญที่รู้เกี่ยวกับประเพณีและประวัติความเป็นมาของการแข่งเรือยาวครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราได้มาที่บ้านของคุณครูแลแล้ว แล้วต่อจากนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณครูแลเรื่องการประเพณีการแข่งเรือยาวครับครับส่วนผมไนท์ครับสวัสดีครับคุณแล สวัสดีค่ะคุณแล ตอนนี้คุณแล ตอนนี้ผมอายุ88 ปีครับ จากที่ผมได้ทำการประธานมาก็คุณแลเคยเป็นผู้อำนวยการของสถานบ้านเขาเต่าใช่ไหมครับ ใช่ครับผมมาเป็นครูวิชาการที่นี่ตั้งแต่ปี 2487จนกระทั่งผมมาเกษียณปี 2531 ครับ ขออนุญาตนะคะคุณครูได้เป็นผู้ใหญ่ของโรงเรียน เริ่มเข้าเป็นครูน้อยอยู่3 เดือนครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำหน้าที่ครูใหญ่เรื่อยมา เพราะสมัยนั้นบ้านเมืองมันยังไม่เจริญครับถนนหนทางก็ยังไม่มีไฟไหนก็เดินตามทางเกวียนทางวัวเดินคนเดิน หนูอยากทราบว่าอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอะค่ะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีอะไรคะอ่างเก็บน้ำเขาเต่าสร้างเมื่อปี 2506 ปีต่อ507 เสร็จบริบูรณ์507ครับกักเก็บน้ำได้แล้วครับ ตอนนี้พวกเราอยากให้คุณครูแลช่วยเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของการแข่งเรือยาวค่ะ การแข่งเรือก่อนที่จะมีการแข่งเรือก็ต้องอ่างน้ำก่อนนะอ่างเก็บน้ำสร้างเสร็จในปี 2506 แล้วกักเก็บน้ำไว้ทุกปีน้ำทะเลไม่ให้เข้าเก็บเป็นน้ำฝนไว้อย่างเดียวถ้าปีไหนฝนตกมากน้ำเกินระยะเรากำหนดเราก็ปล่อยทิ้งลงทะเลไปเพื่อระบายความเป็นในอ่างเก็บน้ำออกดังนั้นอ่างเก็บน้ำนี้จะอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งก็ต่อเมื่อมีฝนตกชุกทุกปีเพราะว่าพื้นดินเดิมของอ่างเก็บน้ำนี่ไม่ได้ขุดลอกทำเป็นคันดินรอบอ่างน้ำเป็นตัวอ่างนั่นเองครับไอ้ที่ไปขุดดินก้นอ่างก็เนี่ยมันจากพื้นดินเดิมมันเป็นดินเค็มแล้วเป็นท้องทุ่งเป็นอากาศว่างเปล่ามาหลายร้อยปีทีนี้ที่เราอยู่ว่าท่านขับรถผ่านมาท่านคงเห็นผู้คนไปตักน้ำที่เขาพุดังนี้สมัยนั้นในน้ำในท้องถิ่นไม่ดีกับเป็นที่เกมต้องไปเอาน้ำบนเขาที่ใช้เขามีบ่อน้ำพุอยู่ชาวบ้านก็ไปตักที่นั่นบ่อน้ำที่เรียกชาวบ้านเรียกบ่อน้ำพุเองน้ำซึมออกจากภูเขาครับจะมีน้ำมากในฤดูฝนในฤดูแล้งจะแห้งเพราะฉะนั้นน้ำที่ชาวบ้านใช้ดื่มใช้ซักล้างเรียนมีอยู่2 แห่งที่บ่อเขาพุกับที่ชายทะเลด้านทิศเหนือห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ1.5 กิโลเป็นบ่อปลอกซีเมนต์บ่อน้ำจืดอยู่ชายฝั่งทะเลเป็นที่ของเอกชนแต่ก็ให้ใช้ชาวบ้านตัวใหญ่จะไปตัดบ่อนี้เพราะไม่แห้งทีนี้เมื่ออ่างเก็บน้ำกักเก็บไปแล้ว4 กว่าปีเก็บน้ำได้มากบางน้อยบ้างก็แล้วแต่ฝนแต่ปีไหนเดือนไหนฝนตกมากน้ำในอ่างก็เต็มที่ความชื้นก็มากขึ้นแต่ถ้าปีไหนฝนน้อยน้ำในอ่างก็น้อยบางเดือนก็เพิ่มขึ้นน้ำในอ่างน้ำจะใช้ได้ไหมก่อนที่จะเกิดเนี่ยเป็นดินใช่ไหมคะ เป็นทุ่งกว้างเนื้อที่ประมาณ300 ไร่ได้
และเมื่อสมัยก่อน40 ปีผ่านไปแล้วครับเป็นหน้ามรสุมมรสุมที่เกิดขึ้นจากในทะเลพายุลมแรงคลื่นใหญ่ลมแรงจะเป็นสภาพจะเป็นอย่างนี้ทุกปีที่ชาวบ้านเรียกมรสุมเช้าน้ำจะเข้าเต็มบริเวณทุ่งกว้างพอเย็นน้ำทะเลลงน้ำในทุกฝั่งก็ไหลลงไปด้วยสภาพจะเป็นอย่างนี้อีกทุกวันเชื่อวัน แล้วการแข่งเรือยาวที่จัดทำอะไรไป พอที่กักเก็บน้ำไว้นั้นเพอเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยเขาเห็นว่าน้ำมันใช้ประโยชน์อย่างดื่มกินก็ไม่สะดวกมันควรจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ้างเขาจึงให้นักแข่งเรือที่ชำนาญการถึงด้านนี้แถวทางภาคกลางมาดูพื้นที่มาดูแหล่งน้ำว่าทางการจัดการแข่งเรือขึ้นจะมีปัญหาอะไรไหมเขาก็บอกว่าทำได้เราจึงเริ่มจัดตั้งแต่ปี2544จัดมา3-4 ครั้งแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งที่2ที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเป็นเด็กการแข่งเรือพร้อมกับมอบรางวัล แล้วความรู้สึกของครูตอนที่นายหลวงมาทำเป็นนี่ครูมีความรู้สึกยังไงครับ ในการแข่งเรือเลยนะ ความประทับใจในการทำงาน คือสมัยก่อนที่ท้องถิ่นนี้ไม่มีแอ่งน้ำไม่มีการแข่งเรือเพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้เราก็ไม่เห็นเราเพิ่งมาเห็นเราตอนเมื่อที่มีแอ่งน้ำแล้วมีการแข่งเรือยาวนี่เป็นเรื่องจัดการเป็นการจัดงานแบบไม่มีแล้วก็ไม่เรียกว่าประจำปีแล้วก็เพิ่งจะริเริ่มแต่จะทำแล้วมีผู้คนมาเที่ยวเยอะแยะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งก็เลยจัดติดต่อกันมา 3-4 ปีแล้วครับ ความรู้สึกที่ในหลวงได้มาทดสอบดูการแข่งขันเรือยาวนะครับคุณครูแลมีความรู้สึกยังไงครับ ประทับใจเป็น ที่ในหลวงความรู้สึกครั้งแรก ก็เท่าที่สังเกตเห็นแล้วก็รวมทั้งตัวผมด้วยความรู้สึกในช่วงที่มีการแข่งขันเรือยาวแล้วก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทอดพระเนตรทุกคนปลื้มปิติยินดีอยากจะเห็นพระองค์ใกล้ๆแล้วก็อยากจะฟังและดูเรื่องราวและต่างๆที่เกี่ยวกับการแข่งเรือดูความเป็นไปของการแข่งเรือซึ่งคนในท้องถิ่นนี้แต่ก่อนร่อนมาไม่เคยเห็นนอกจากผู้ใหญ่ที่ไปต่างบ้านต่างเมืองเขาไปเห็นที่อื่นแต่เด็กเล็กๆที่อยู่ในท้องถิ่นไม่เคยเห็นก็ได้เคยเห็นการแข่งเรือก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินก็ได้จัดติดต่อกันมา3 ครั้งนะครับรวมจะเป็น4 ครั้งข้างหลังนี่ได้จัดแบบเทิดทูนพระองค์ท่านฉันเอารูปภาพไปในแข่งขันกันจริงอย่างที่ผ่านมาที่แล้วนี้ คุณแลมีแนวทางการรักษาประเพณีพายเรือยาวอย่างไรบ้างคะ น้ำในอ่างเก็บน้ำถ้ามันยังมีอยู่ตามปกติเราก็อยากจะจัดให้มันมีขึ้นทุกปีครับอย่างน้อยก็เป็นการเสริมการท่องเที่ยวการค้าขายตามมาทีหลังแต่คนต่างถิ่นก็เข้ามามากขึ้นทำให้ท้องถิ่นนี้มีความเจริญด้านท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ แล้วน้ำเนี่ยต้องมีความสูงเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่คะถึงจะแข่งได้ ปัจจุบันเขามีประตูน้ำอยู่ทางด้านทิศใต้เขากักเก็บน้ำไว้เต็มพื้นที่เขาเป็นแต่จะต้องคอยระวังดูก็เมื่อหนาวฤดูฝนเพราะว่าถ้าฝนตกมากน้ำเกินระดับเขาก็จะปล่อยทิ้งไปไอ้ที่ปล่อยทำไมถึงระบายความเค็มออกแล้วกักเก็บต่อไปทุกปีครับ แล้วครูแลจะฝากข้อคิดอะไรให้กับเด็กรุ่นหลังๆเกี่ยวกับการประเพณีการแข่งเรือยาวครับ ถ้าเท่าที่ผ่านมาถ้าที่เราสังเกตดูถ้าท่านเด็กและผู้ใหญ่สนใจมันเป็นงานประเพณีที่เริ่มขึ้นใหม่ที่แล้วก็มี
พระเจ้าอยู่หัวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการจัดหาแหล่งน้ำให้ทุกคนก็ชอบฟังชอบดู เด็กๆนะคะ And I am not a star, I am a meteor on a crash course towards Earth, across the cosmos versus Perseus to the father of his birth, to tell the truth that I'm his real son. Get blocked, Yo, I'ma Cup. build one. Get blocked, I'ma build two. Hope that you see it's a staircase. Still pray for a fair day, where they งานเพลงนี้แข่งเรือยาวนี่ fair face. มันก็เพิ่งเริ่มมาแค่2 ปี 3 ปี Rain bars with a pink blue, Man, I- cell phone type of green hue, make a clear space. Stop ความอยากดู overreacting, อยาก pass เห็น my curfew on my อยากรู้เรื่องราว Leave มัน it ก็ to มี an accident. Mama gon' whoop on มาก my บาง ass น้อยบ้าง again. Pray that I make it ตาม my แต่ way ความ before เข้า 8. ใจ I ของ might have ผู้ to sneak in the back again. Hope that แต่ memorial ส่วนโดยส่วนรวมแล้ว Stop ผู้ and คน gas ทั่วไป again. Girl, I just wanna relax อยากเห็นนี้ again. อยากให้ Pray จัด for เพราะว่า this มัน shit เป็นประเพณีที่งดงามเป็นประเพณีที่เป็นการรื้อฟื้นของเก่า โดยที่เราไม่ได้ละทิ้ง ทุกคนก็อยากดูอยากมองเขา นอกจากมีการแข่งยาวแข่งเรือยาวให้ประชาชนทั่วไปได้พบเห็นแล้วก็ยังมีงานอย่างอื่นที่เพิ่มเข้ามามีเช่นคนต่างถิ่นคนต่างถิ่นต่างดินแดนต่างอำเภอเขาก็แวะมาดูมาเยี่ยมพ่อค้าแม่ค้าก็ขายข้าวขายของมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เป็นส่วนดีครับ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณคุณแลนะคะ ที่ได้สละเวลามาให้ข้อมูลดีๆกับเรา นะครับขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้เราก็มีของให้นิดหน่อยเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับคุณครู ขอบคุณมากครับ หนักหน่อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยครับ พระเจ้าอยู่หัวนี่ประธานสภากาชาติแห่งโลกกรุงเจนีวามาเยี่ยมบ้านโดยพระเจ้าอยู่หัวพามามีผมมีบริเวณครัวอยู่ด้านหลังของบ้านหลังนี้แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วมีบริเวณครัวมาทับยืนตรงเชิงบันไดยังไม่ได้ถึงบันไดครัวนี่มีบันไดลง3 ขั้นตอนมาถึงองค์ท่านประทับยืนตรงนี้ท่านถามผมว่าที่บ้านครูเลี้ยงนกอะไรบ้างต่างคงได้ยินเสียงนกคือโครงนกอยู่นี่แบบนี้บ้านตรงนี้ไปกบเนี่ยยืนในโครงนกอยู่นี่การยืนต่อไปในโครงนกนะของคนนี้เป็นราชของรัฐพิเศษพลโทของเจ้าเศรษฐีชยกูลที่โพอันนี้โรงเรียนครัวนะครับยืนซื้อต้นไม้เป็นที่พักนั่งเล่นนี่นกหงส์ยกหรือว่าสายนั้นเรียกนกหงส์ยกแล้วก็ราชอุปราชเนี่ยถามว่าโดนท่านจะเสด็จที่ไหนอีกพวกท่านโดนกลับแล้วแล้วผมก็จะรับคำนั้นครับโดยดูกันเนี่ยคุณเดินไปคือหนึ่งนั่นแหละแต่สมัยนั้นบ้านเนี่ยชั้นล่างยังไม่มีคือบ้านหลังนี้มีมันก็ชอบแปลงใหม่เมื่อสัก30 ปีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมีเฉพาะชั้นบนชั้นล่างไม่มีแล้วคนต้องเดินไปเนี่ยเลี้ยวด้านหลังบันไดขึ้นด้านหลังนี่ด้านหลังครับถ้าขึ้นไปด้านบนแต่ถามว่าคุณครูนอนห้องหนึ่งเนี่ยผมก็นอนห้องนี้เจ้าการกับพาผมถ้าเดินไปดูฝรั่งก็ตามไปด้วยแล้วถ้าถามว่าลูกๆนอนห้องไหนลูกๆนอนห้องอีกห้องจบอะมันก็เดินไปดูแล้วท่านถามว่าบ้านนี่ใครเป็นคนสร้างบอกข้าพเจ้าสร้างเองเพราะว่าจ้างเพื่อนบ้านมาช่วยผู้เจ้าค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าผู้ใดทำจะมาเป็นด้วยแล้วมาทำยืนตรงเชิงบันไดยังไม่ลงยืนบันไดท่านถามว่าเรือนครัวอยู่ที่ไหนกับผมเรือนครัวอยู่อีกหลังพุทธเจ้าค่ะนะครับดูก็ลงบันไดเดินอ้อมไปนี่แล้วก็เรียกแล้วคือเรือนครัวนั่นที่จะลงนั่นน่ะวัดนะครับสัมภาษณ์มาได้มาเมื่อสัก50 ปีได้ทางสำนักราชวังก็เอามาให้ที่นี่แต่ที่ไม่มีภาพตัวไปเพราะสมัยนั้นกล้องถ่ายรูปที่ตัวไปมันมีแล้วข้างบนก็ขึ้นไป
มาท่านนี่เลยส่วนภาพนี้เป็นครอบครัวผมเพื่อนบ้านก็ถ่ายไว้ให้แล้วทำกันไว้บทรูปนี่ผมมีเงิน5 คน6 คนอยู่แต่เงิน57,800แล้วอ่ะมีลูกชายคนนึงมีลูกสาวนี่เขามีสอนอยู่เทคนิคเพชรบุรีคนนี้อยู่ในบ้านวินอันนี้เกิน98อันนี้เกิน500อันนี้503ในบ้านเขาเสียไปเมื่อ13 ปีแล้วก็มีทำเนี่ยครับฝากผู้ชมอันนี้นี่คือศูนย์ต่อมาบ้านเขาเผาเนี่ยผมไปรับเรียนเสมาพระมาพิไทยย่อจากมือมาจากพระท่านเวลาท่านทรงให้ท่านบอกคุณแม่ทำงานเก่งมากท่านยิ้มเล่นๆครับมีแค่นี้ครับ หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์คุณครูแลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสองคนก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับกรรมการชุมชนบ้านเขาเต่าค่ะ และพี่ๆฝีพายที่ได้ร่วมการแข่งขันในประเพณีเรือยาวที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าครับ ไปกันเลย สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับก็คุณลุงครับก็อยากสอบถามประวัติของหมู่บ้านนิดหน่อยครับ ประวัติที่เขาเต่านี่นะครับ จะเอาแบบไหนประวัติของในหลวงหรือประวัติ ก็ทั่วไปครับ ขอประวัติของหมู่บ้านเขาเต่าเนี่ยพื้นเพอะเป็นคนชาวประมงโดยกำเนิดใช่ไหมคือเชื้อสายก็สืบการประมงมาโดยตลอดเสร็จแล้วก็มีต่อมาพระองค์ท่านก็เสด็จมาใช่ไหมเสด็จมาก็เห็นว่าการเป็นอยู่ของชุมชนเขาเต่าเนี่ยคือหมู่บ้านเขาเต่าเนี่ยมันแรงแค้นเพราะหน้ามรสุมเนี่ยหน้ามรสุมเกิดปั๊บชาวบ้านและครอบครัวนี่ก็จะอดอยากจะมีการอดอยากเกิดขึ้นนะพระองค์ท่านก็เลยมาสร้างโรงทอผ้าซึ่งเป็นงานอดิเรกใช่ไหมหลังจาก
ทั้งที่ชาวประมงเนี่ยไม่เคยรู้จักเส้นได้การทอผ้าเลย ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วตอนนี้ลุงประกอบอาชีพอะไรครับ ก็ประมงเหมือนกันครับประมงเหมือนกัน ก็ทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยก็คืออาชีพประมง แล้วคุณลุงรู้สึกไงครับตอนที่ในหลวงเสด็จมาที่เนี่ยครับ อ๋อคือคุณลุงเนี่ยถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกทุกวันเนี่ยรู้สึกเหมือนพ่อกับลูกอ่ะคือพระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จแทบทุกอาทิตย์ตอนลุงสมัยลุงยังเล็กๆเนี่ยลุงถอดเสื้อแล้วก็ลุงเกงเอาเชือกผูกหูเกงอ่ะไปรับลุงอมจากพระองค์ท่านอ่ะสมัยลุงตั้ง5 ขวบ6 ขวบได้ ครับแล้วตอนนี้นะครับก็จะมาถามความประทับใจของแต่ละคนของคุณลุงนะครับ ว่าตอนในหลวงเสด็จมาเป็นยังไงบ้างครับ คือที่พระองค์ท่านเสด็จมาเนี่ยพูดถึงความประทับใจอ่ะคือชาวหมู่บ้านเขาเต่าทุกคนเนี่ยเขาประทับใจคือเหมือนพ่อกับลูกอ่ะจริงๆพระองค์มาสร้างเขื่อนแล้วมาเสด็จมากับทุกอาทิตย์ของทุกอาทิตย์เลยสมัยก่อนนะคือความปลื้มปิติเนี่ยเหมือนพ่อกับลูกอ่ะแบบเหมือนพ่อกับลูกอ่ะให้คิดดูเองว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะแล้วพอถ้าพระองค์ท่านไปทำความเจริญที่อื่นพระองค์ท่านก็เสด็จกลับมาไอ้ความปลื้มปิติเนี่ยตรงเนี้ยคือพระองค์ท่านไม่เคยลืมเขาเต่าไม่เคยลืมคนเขาเต่าเลย อันนี้คือความเป็นปิติของคนเขาเต่าแล้ว พูดถึงความประทับใจก็โอ้โหสุดจะบรรยายครับถึงพระองค์ท่านภูมิใจที่ได้เกิดในแผ่นดินของท่านครับท่านแม้ท่านจะเสียไปแล้วความประทับใจก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับมันเหนือจากคำพูดแล้วครับท่านทำไว้ให้กับชุมชนเขาเต่ามากมายครับทั้งศูนย์ทอผ้าทั้งอ่างเก็บน้ำของเต่าอ่างเก็บน้ำของเขาเต่าก็เป็นโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับกรมชลประทานแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่เชิดหน้าสูตาให้กับชุมชนของเต่ามาจนทุกวันนี้ครับขอบคุณครับแล้วคุณลุงครับ นั่นแหละข้อมูลเหมือนกันนะครับนั่นแหละคล้ายๆกันเลยโดยทุกวันนี้ที่พระองค์ท่านทำที่พระองค์ท่านมีวัดนะวัดโรงเรียนโรงทอผ้าอนามัยอันนี้ของพระองค์ท่านทั้งหมดเลยแล้วคิดดูว่าคนเขาเต่าเนี่ยเป็นคนที่มีบุญที่สุดในประเทศไทยเลยแม้แต่วันสุดท้ายก่อนที่ท่านจะสวรรคตนะครับก็ท่านก็มาอนุญาตให้สร้างพระผาในเขื่อนนะครับเพื่อประดิษฐานพระบรมรูปของท่านได้ตรวจสอบแบบเองเลยนะแบบในการก่อสร้างนะว่าเอาแบบนี้ก่อนที่ท่านจะสวรรคตนะครับน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายของที่ท่านสร้างไว้เป็นสิ่งสุดท้ายของครั้งสุดท้ายของชีวิตท่านนะครับแบบเนี้ยแบบที่พระองค์ท่านสร้างน่ะคือจำลองมาจากที่ประทับของร.5 ในถ้ำพญานครที่อุทยานปรานบุรีจำลองมาขยายให้ใหญ่นี่ตัวคือตัวจริงแบบไหนตัวคืออยู่ในอ่างเก็บน้ำแหละที่อยู่ในถ้ำพญานครนะนี่แหละขอบคุณครับขอบคุณมากครับตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ฝีพายของชุมชนเขาเต่านะคะพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีครับกับผมนายพิเชษฐ์วังกายครับผมนายปราโมช สุวรรณชาติครับพี่ช่วยเล่าประวัติและประเพณีของการแข่งเรือยาวของที่นี่หน่อยได้ไหมคะประวัติก็เริ่มครั้งแรกก็ท่านนายกศิรพันธ์กมลปราโมชนะครับนายกเทศบาลเมืองหัวหินก็ได้เริ่มจัดการแข่งขันเรือยาวมาครั้งแรกครับแล้วก็นายกท่านชิระก็มาจัดต่ออีก4 ปีครับแล้วก็ท่านก็หมดวาระแล้วก็แพ้เลือกตั้งไปก็นายกหน่วยก็มาจัดต่ออีกปีหนึ่งครับแล้วก็เป็นไป2 ปีครับพอดีมันติดขัดเรื่องการสร้างพระผาในเขื่อนครับแล้วก็อีกปีหนึ่งก็มีการขุดลอกในเขื่อนทำให้ไม่สะดวกในการจัดแข่งเรือก็เลยหยุดไปแต่ก็ปีนี้ก็ไม่ได้แข่งเหมือนเดิมเพราะว่ามีได้มีขบวนแห่เทิดพระเกียรติในหลวงครับเพราะว่าเกี่ยวกับท่านสวรรคตเนี่ยครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะเป็นฝีพายคะ เพราะมันเป็นกีฬาที่ท้าทายครับชิ้นเป็นกีฬาที่มีความท้าทายที่หนึ่งครับของลูกผู้ชายครับ รู้สึกกลัวบ้างไหมคะตอนที่แบบเพิ่งมาเริ่มใหม่ๆเลย ไม่หรอกครับความกลัวมีได้ความสนุกสนานครับ เพราะว่าทุกคนก็เป็นน้ำกันครับไม่ใช่ถ้าคนกลัวนี่ก็คือคนที่ประเภทที่ว่าว่ายน้ำมันไม่เป็นนะครับกลัวจมน้ำอะไรกันมาเนี่ยอย่างพวกผมนี่สบายมากลงทะเลครับ แล้วพี่ทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ น่าจะประมาณถ้าเริ่มตั้งแต่ประเพณีครั้งแรกก็น่าจะประมาณ9 หรือ 10 ปีเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้แล้วอะ ตอนที่พี่เริ่มทำอะค่ะพี่อายุประมาณเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวย้อนเลย 35 หรือว่าประมาณ34 35อะไรก็แบบนี้นะครับ แล้วพี่ทำอยู่ตำแหน่งไหนคะ อ๋อฝีพายครับผมฝีพายเรือ มีทั้งหมดกี่ตำแหน่งคะ ก็มีนายหัวเรือ แล้วก็นายท้ายแล้วก็ฝีพายครับฝีพายก็ประมาณ36 คนนายหัวคนหนึ่งนายท้ายคนหนึ่งก็เป็นทั้งหมด38 คนครับ ความรู้สึกครั้งแรกที่พี่แข่งเรือค่ะแล้วมีพระองค์ท่านมาทอดพระเนตรเนี่ยสิ่งที่ประทับใจที่สุดคืออะไรคะ โอ้สุดจะบรรยายเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสนามเดียวของประเทศไทยครับการประเพณีการแข่งเรือยาวเนี่ยจัดกันมาทั่วประเทศไทยครับ แล้วก็ทุกสนามก็มีประวัติอันยาวนานยิ่งกว่าชุมชนเกาะเต่าครับ แต่พระองค์ท่านก็ไม่เคยเสด็จไปทอดพระเนตรของชุมชนเกาะเต่านี่จัดกันไม่ประมาณ4-5 ปีพระองค์ท่านได้ข่าวได้ทราบข่าวพระองค์ท่านก็ปีนั้นผมก็จำปีไม่ได้อะปีเท่าไหร่ก็ไม่รู้5 เท่าไหร่ไม่รู้พระองค์ท่านก็เสด็จมาทอดพระเนตรนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดจะบรรยายครับ ปราบปลื้มที่สุดเลยครับของชุมชนเกาะเต่าเป็นสนามแห่งเดียวของประเทศไทยครับ ที่พระองค์ท่านเสด็จมาทอดพระเนตร ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะมาเป็นฝีพายคะ มีแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจอะไรที่ทำให้พี่มาเป็นฝีพาย ก็ไม่รู้ครับไม่มีแรงบันดาลใจแล้วครับ แต่แค่ก็อยากสนุกสนานออกกำลังกาย มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนนะครับ เพราะว่าเรือมาจากทั่วประเทศไทยครับระดับโอ้โหแชมป์2 แชมป์ 3 แชมป์ทั้งนั้นมาลงพายในเรือนเกาะเต่ากันนะครับพวกเราชาวชุมชนเกาะเต่าก็เห็นว่าเราเจ้าของพื้นที่ก็น่าจะลงมีลงพายด้วยกันเลยนี่นะครับรวมตัวกันเอาเรือมาแล้วมาพายแข่งกับเขาเนี่ยครับ สุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนคนรุ่นหลังเกี่ยวกับประเพณีการแข่งเรือนี้บ้างไหมคะ ก็อยากจะฝากถึงลูกๆหลานๆน้องๆเยาวชนรุ่นหลังนะครับให้ช่วยกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการแข่งเรือยาวไว้ให้สืบทอดในยาวนานตลอดทั่วโลกลูกหลานนะครับเพราะว่าเป็นประเพณีที่มีประวัติอันยาวนานมาก แล้วก็มันเป็นประเพณีที่มันสร้างความสามัคคีโดยแท้ครับ เพราะว่าเรือลำนั้นก็บางลำก็ประเภท50 ฟาฝีพาย40 ฟา30 20 ฟาอะไรพวกนี้ครับมันมีหลายประเภทมันเป็นกีฬาที่สร้างความสามัคคีครับแม้เรือจะมาจากต่างถิ่นไม่รู้จักกันแต่ว่าพอมาลงในสนามด้วยกันเนี่ยเจอกันก็ทักทายกันคุยกันเหมือนคนรู้จักกันแล้วครับมันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมครับ แล้วพี่มีอะไรจะฝากบ้างไหมคะ เหมือนกันเลยโอเคค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะที่อุตส่าห์สละเวลามาให้ข้อมูลมีของเล็กๆน้อยๆให้ขอบคุณมากค่ะ ยินดีครับผม